ณช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์อาหารลึกลับนี้เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ในเอเชียแต่ปรากฏขึ้นในยุโรปด้วยเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันใครเป็นคนแรกที่เริ่มทำอาหารเป็นเส้นผอมๆยาวๆนี้แล้วมันกลายมาเป็นอาหารโปรดของมวลมนุษย์เมื่อหลายพันปีก่อนได้ยังไงว่าแล้วดิฉันก็ไปที่ภัตตาคารในปักกิ่งเพื่อหาคำตอบเหล่านี้ในประเทศจีนนั้นมีอาหารประเภทบะหมี่กว่า 1,200 ชนิดมันมีมากมายหลากหลายจนคุณนึกไม่ถึงเลยล่ะ